สวัสดีครับผมสกายนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้วาดมหาเวทผนึกมานานนะครับเผิ่แป๊บเดียวนะครับสุกุนะก็มีร่างจริงแล้วนะครับใช่ร่างจริงก็เปล่าวะแต่ว่าเห็นเขาว่านี่คือร่างที่แท้จริงนะอ่าก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับหลังจากที่หายไปนานนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูต่อนะไม่มีเวลาดูต่อ ก็เลยไม่รู้ไปถึงไหนนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละตอนนี้ก็น่าจะใกล้อวสานแล้วมั้งหรือว่าสานไปแล้ววะแล้วก็นี่ครับมีร่างจริงของสุคุนะออกมานะครับโอ้โหเหมือนอาชูล่าเลยอะมาเดี๋ยวมาดูดิว่าผมจะวาดได้เหมือนอาชูล่าหรือเปล่าครับนี่ผมก็จะวาดแบบให้มันเดือดๆเนี้ยจมูกโตๆหน่อยนะเป็นบานใหญ่ๆอย่างเงี้ยนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบริมฝีปากล่างนะเบะๆมานิดนึงอันนี้ก็จะเป็นคางมันจะยื่นๆอ่ะนี่แล้วก็ตรงมาแบบเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าวาดไม่เหมือนนะเพราะว่าเอ่อการวาดครั้งแรกนี่เราจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมาเรียนรู้สรีระอ่าเอกลักษณ์ดีไซน์ของมันก่อนนะครับเพราะว่าการวาดแรกๆนี่ไม่มีทางวาดได้เหมือนหรอกแล้วถ้าพยายามให้เหมือนมันก็จะค่อนข้างจะยากแล้วก็ใช้ความตั้งใจสูงแล้วทำให้เบื่อง่ายนะฉะนั้นการวาดแรกๆก็คือวาดแบบชิวๆนะนี่ผมก็วาดแบบชิวๆนะมีผิดมีถูกบ้างช่างมันครับ นี่แล้วนี่หน้าครึ่งหนึ่งของสุคุนะนี่ก็จะแบบอารมณ์เหมือนมีหน้ากากอะมาครึ่งหนึ่งอะไม่รู้เป็นเนื้อหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ดูนะเลยไม่ค่อยรู้แต่ตามันนี่มี4 ตาเนี่ยอารมณ์ดูแล้วเป็นอาชูล่าเลยเป็นเทพอาชูล่าที่มันจะมี4 แขน 4 ตาอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเดือดโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแทททูนเป็นรอยสักอะไรสักอย่างนี่ผมพยายามเก็บรายละเอียดเท่าที่มองเห็นแล้วก็ไม่ลืมนะ ถ้าลืมก็เพื่อนๆไปเติมเองได้เลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูรายละเอียดแบบเต็มสักเท่าไหร่นะเห็นวูฟก็จัดปั๊บเลยมันก็แบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสดอยู่นะ จริงๆผมก็สดแทบทุกเรื่องตาก็จะแบบเดือดๆหน่อยนะเหมือนไม่เหมือนไม่สำคัญนะแต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าเวลาเราวาดรูปเราต้องมีฟีลลิ่งนะตอนนี้ผมวาดนี่ผมให้รู้สึกว่าต้องทรงพลังนะเพราะว่าร่างจริงของสุคุนะนี่ก็คือแบบเป็นเทพปีศาจมาจำแรงมาเลยแบบโหดๆเวลาผมวาดนี่ผมก็นึกถึงแบบ power up พลังแบบบ้าพลังผมเป็นคนที่ชอบสายแบบบ้าพลังด้วยนะ ฉะนั้นก็จะเดือดๆหน่อยตัวนี้ก็จะเป็นปากครับวาดปากนี่ผมก็จะวาดแบบสแยะยิ้มเลยนี่แบบให้มันดูโกงๆเลยครับเท่ๆก็ฟันเป็นเขี้ยวเลย ดูอันนี้คางมันนะได้อยู่แล้วก็จะมีแทททูนไอ้ที่ผมถมดำนี่คือแทททูนนะจัดไปตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนทรงผมนะเป็นแบบหน้าผากแล้วก็มีผมก็จะตั้งชี้เดนะแบบซูเปอร์ไซย่ากะคร่าวๆไปก่อนนะประมาณเนี้ยนี่อันนี้ก็จะมีตาอารมณ์เหมือนแบบเป็นหน้ากากมีตาไม่รู้หน้ากากหรือมันเป็นผิวของมันนะแบบผิวออกมาแล้วแบบยื่นออกมาฟากหนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ตามนะเลยไม่รู้นี่โอเคปกติแล้วเวลาเราวาดรูปเราควรจะแบบเข้าถึงคาแรคเตอร์สักนิดนะมันจะทำให้เราวาดได้สวยขึ้นนะอันนี้คือผมยังไม่เข้าถึงนะผมแค่ใช้อารมณ์แบบประมาณว่าไหนๆเป็นร่างสุดยอดแล้วมันต้องมีพลังปีศาจแบบเดือดผมนึกถึงอารมณ์อย่างนั้นได้จากไอ้พวกที่วาดคาแรคเตอร์พวกแนวบ้าพลังปีศาจพวกเนี้ยผมก็มาจินตนาการนะแต่ว่าตัวจริงของคาคุซุนะอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าผมก็ว่าแนวแบบระเบิดพลังปีศาจอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ฟิลนั้นเลยครับ
ผมก็จัดฟิลนั้นเลยนะเพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้นะลายเส้นที่ผมลงไปนี่คือลายเส้นแบบเดือดดาลนะจำไว้เลยนะว่ามันเดือดดาล ผมไม่ได้วาดแบบชิวๆนะผมวาดให้มันแบบเกิดอารมณ์เดือดดาลพลุ้งพล่านอะไรเงี้ยเนี่ยฟีลลิ่งเลยครับนี่ทรงผมก็ตวัดแบบฟีลลิ่งเลยนะแบบโต้ลมแบบเผาผลาญอ่ะมันจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะแบบเดือดรั่วๆอะไรเงี้ยเนี่ยฟูไปเลยครับถ้าเพื่อนๆอยากริ้วสวยก็ไปริ้วแบบค่อยๆเล็มนะอันนี้คือผมแบบริ้วรั่ว นี่คิ้วของสุคุนะก็จะหนาๆอย่างนี้นะดูดิโอ้โหเฮ้ยเดือดจูต่อไปก็จะเป็นอนาโตมีอนาถานะอันนี้คือเส้นไหปลานะครับคือตัวมันจะแบบเรียกว่าอะไรนะบิดเอียงนิดนึงอย่างเงี้ยอันนี้เส้นตรงกลางคือเส้นบาลานซ์นะครับแล้วตรงนี้เดี๋ยวนะอันนี้คือเส้นสะโพกปุ๊บอันนี้คือเส้นเอวนะครับนี่คือเส้นตรงกลางแล้วนี่คือเส้นอกแล้วตรงนี้คือหัวไหล่นะครับกลมๆปึ๊บอันนี้คืออนาโตมีอนาถาแบบคร่าวๆเลยนะนี่แขนท่อนล่างแล้วก็มือแล้วก็เติมนิ้วหน่อยก็ใส่ไปให้ครบ4นิ้วนะครับนี่ตรงนี้4นิ้วมันก็จะตรงนี้มันถืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ผมจะวาดเป็นดัมเบลอะ หวังว่าคงจะเข้ากันนะอันนี้ก็จะเป็นรูปกล้ามมันมี4แขนเนี่ยนี่คือแขนอีกข้างหนึ่งประมาณนี้เลยนะโจ๊ปึ๊บแล้วก็มือแล้วก็วาดนิ้วชี้นิ้วกลางให้ดูเป็นนิ้วนะเนี่ยนี่แล้วก็ตรงนี้คอนี่แขนอีกข้างหนึ่งแขนท่อนบนอยู่นี่ปุ๊บตรงนี้คือแขนท่อนล่างแล้วก็มือมันจะพาดมาตรงนี้นี่นิ้วโป้งนะนี่ตรงนี้นิ้วโป้งนะแล้วก็นิ้วชี้โอเคดูให้ออกนะ การที่เรามีโครงเนี่ยมันทำให้เราวาดแอคชั่นออกมาไม่หลุดเฟรมนะก็คือแบบมันจะสมมุติสัดส่วนได้คงที่ประมาณนึงเนี่ยอันนี้ผมก็ล่างขึ้นโครงนี่คือหอกนะมือข้างนึงมันจะถือหอกผมอาจจะเบี้ยวก็ช่างมันนะครับผมไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดวัด สายตาล้วนๆอาจจะเอียงบ้างก็แล้วแต่ชะตานะตรงนี้ก็จะเป็นหอกนี่หอกแหลมๆแล้วก็เหมือนเป็นง้าวนะนี่เนี่ยโอเคประมาณเนี้ยพอหลังจากได้อนาโตมีแล้วสัดส่วนเราพอใจแล้วนะครับมันได้ขนาดพอดีก็ทำการตกแต่งดีเทลรายละเอียดได้เลยตรงนี้ไม่สวยก็แต่งใหม่ได้นะครับจริงๆลบไปวาดใหม่ก็เหมือนเดิมนะไม่ค่อยต่างจากเดิม หลายครั้งแล้วเวลาแก้งานผมขำมากเลยโดนสั่งว่าให้วาดผิดนะเว้ยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วมาลบเสร็จแล้วก็มาวาดใหม่ก็เหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมเลย บางทีก็ผ่านบางทีก็ไม่ผ่านนะมันตลกว่ะไม่รู้ไอคนดูเอาไม่เอานี่มันตัดสินด้วยอะไรนะแต่ไม่เป็นไรครับสายวาดลูกอย่างเราคือวาดลูกๆอยู่แล้วให้แก้ก็แก้ให้ครับนี่ประมาณนี้เลยนี่คือหัวไหล่นะครับโจนี่เติมร่องรอยหน่อยรอยกล้ามเนื้อผมก็มั่วนะเนี่ยโค้งๆมาอย่างเดียวอย่างเงี้ยขีดบ้างอะไรเงี้ยให้มันเหมือนกับเป็นเนื้อมีรอยย่นรอยกระดูกอะไรเงี้ยที่มันโปนเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นทัตทูนเมื่อป่าเนี่ยประมาณเนี้ยรอยสักผมก็มั่วนะไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเอาเท่าที่เห็นแล้วก็เท่าที่จำได้นะก็ใส่ไปนี่ต่อไปก็เป็นซิกแพคครับตรงนี้โฟเป็นก้อนโอเคนี่อย่างนี้โจ้แล้วก็ก้อนสุดท้ายตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปากมันด้วยนะมันมีปากนี่ลิ้น
แลบนี่มันมีปากอยู่ตรงท้องนะครับรู้สึกมันจะเป็นปีศาจด้วยอย่างเงี้ยนี่มีปากตรงท้องเหมือนกับไอไรเดอร์กาบัว มีปากอยู่ตรงท้องนี่อันนี้ก็กางเกงผมดูไม่ออกนะมั่วๆไปโอเคเราก็ได้รูปร่างคร่าวๆแล้วเนี่ยเติมทรงมันพอเรามีอนาโตมีเราก็แค่เติมสุดทรงนะมันโค้งเว้าเหมือนสัดส่วนมนุษย์อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบกระดูกข้อนะแล้วก็นิ้วประมาณนี้แหละไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอกผมก็สักแต่ขีดเลยนะ เนี่ยประมาณเนี้ยยิ่งเป็นปีศาจนี่ไม่ต้องไปแบบสวยเนี้ยบเลยพอยิ่งแบบเราลากแบบรั่วๆนี่แบบโอ้โหมันยิ่งดูทรงพลังอ่ะมันให้ฟีลลิ่งแบบทรงพลังเป็นธรรมชาติเลยนะการวาดของผมนี่คือธรรมชาติดิบๆเลยนะไม่มีเฟกนะเพราะเฟกมันจะแข็งทื่อนะแต่พอเป็นธรรมชาติดิบๆนี่คือเบี้ยวเลยครับ อันนี้ผมวาดเป็นดัมเบลนะซึ่งไม่รู้มันถืออะไรนะบอกจริงนะผมไม่มีเวลามานั่งศึกษาว่ามันถืออะไรมีอาวุธเป็นอะไรนะอันนี้ดูคล้ายๆดัมเบลผมก็ดัมเบลไม่รู้ถูกหรือผิดนะยก10 โลเลยครับผมยกประจำนะ10 โลเนี่ยก็ใส่10 โลไป เอาตามที่เราแบบมีประสบการณ์แล้วก็คุ้นชินนะการวาดรูปนี่ก็คือเวลาเราวาดมั่วๆเมคอย่างเงี้ยมันก็ต้องให้นึกถึงสิ่งที่เราวาดประจำนะมันจะช่วยให้เราจินตนาการได้ดีแล้วก็สามารถวาดขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นนะเราต้องนึกถึงสิ่งใกล้ตัวนะเนี่ยมันเหมือนอะไรมันคล้ายอะไรเนี่ยมันทำให้เราจำได้แล้วก็วาดได้ง่ายนะเพราะประเด็นคือการวาดเรามันต้องมีจินตนาการนะถ้าไม่มีจินตนาการมันจะวาดได้ช้าแล้วก็คิดไม่ออกนะมันจะเหมือนตันไงไม่รู้หลายคนเป็นหรือเปล่านะผมเป็นนะเนี่ยบางทีเราก็ต้องนึกว่าไอ้นี่เหมือนสี่เหลี่ยมนะอันนี้เหมือนวงกลมนะอะไรประมาณเนี้ยมันต้องมีประมาณนี้อันนี้เหมือนกาน้ำอันนี้เหมือนลูกฟุตบอลอันนี้เหมือนหนึ่งเนี่ยอะไรเงี้ยมันทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนะถ้าเรามีจินตนาการประมาณเนี้ยและการสร้างจินตนาการได้ก็คือเราจะต้องอย่ายึดติดกับความเป็นจริงนะเพราะถ้าเรายึดติดกับความเป็นจริงเนี่ยเราจะจินตนาการไม่ออกเลยนะครับ พูดง่ายคือเราจะต้องมีไร้สาระบ้างอ่ะถ้ามีสาระมากเกินไปบอกได้เลยนะความคิดสร้างสรรค์เกิดยากถ้าเรามีพวกไร้สาระก็พยายามอย่าให้เยอะเกิน เดี๋ยวจะเพี้ยน เราต้องอยู่ระหว่างตรงกลางนะหากทำได้เราก็จะสามารถวาดรูปได้อย่างสนุกแล้วก็สมูทเป็นธรรมชาติครับนี่เห็นไหมครับหอกผมก็เป็นธรรมชาตินะคือมันไม่ตรงนะมันเบี้ยว จะตรงก็แค่ใช้เป็นบรรทัดนะง่ายนิดเดียวนะเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะเพราะนี่คือการวาดเล่นนะเราไม่จำเป็นต้องให้มันตรงนี่แต่มันสวยแบบทรงพลังครับเป็นไงล่ะเห็นไหมครับเวลาผมวาดเบี้ยวๆเนี่ยมันจะรู้สึกถึงอิมเมจินในการเคลื่อนไหวของคาแรคเตอร์เห็นไหมครับดูเด็กภาพที่ผมขีดโอ้โหแต่ละเส้นนี่โคตรทรงพลังจึ๊กอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะมันเหมือนกับกล้ามปูอ่ะหรือเปล่านะเนี่ยผมมองเป็นกล้ามปูนะเนี่ยพอนึกว่าเป็นกล้ามปูนะเวลาวาดก็ง่ายเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยนึกถึงเป็นกล้ามปูโจก็ขึ้นไปนี่เห็นไหมครับนี่แต่มันใช่กล้ามปูจริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เกี่ยวกับวิธีการวาดอันนี้ก็เหมือนรั้วบ้านนะมันก็เลยเป็นแบบหอกแหลมเลยแต่ลักษณะเหมือนมันเป็นรูปไอ้รั้วบ้านนะเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยให้เราจินตนาการนี้เยอะๆฮะแล้วมันจะสามารถทำให้เราวาดได้แบบไม่ตีบตันอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็จะมีลายเดี๋ยวผมเติมลายก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวลืมผมดำให้เลยครับมันเป็นลายของสุคุนะนี่ก็มีข้อมือด้วยแล้วก็ถมดำไปนี่ผมถมดำข้าวๆไปนะแล้วนี่คือนิ้วโป้งโชว์เล็บดำอันนี้ก็จะเป็นกระดูกข้อนะตรงนี้เห็นไหมตามอนาโตมีที่ผมร่างไว้เลย
ส่วนนิ้วนี่ไม่ต้องกลัวว่าวาดนิ้วไม่สวยนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่วาดไม่สวยนะไม่เคยฝึกวาดนิ้วครับจะพูดว่าไม่เคยฝึกก็ไม่ได้นะเพราะว่าผมชอบวาดแบบแนวตัวเต็มอ่ะมันก็เลยต้องวาดนิ้วมือไปด้วยนะจะเรียกว่าฝึกว่าผมไม่รู้นะแต่ผมวาดแบบเนี้ยเนี่ยนี่ถ้าผมเห็นขานี่ผมวาดทั้งขาแล้วนะ อันนี้ผมก็แต่จริงๆก็คงไม่จำเป็นต้องวาดทั้งขาก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่มีดีเทลอะไรมากมายนะเอาแค่แบบเน้นๆแค่ช่วงตัวก็พอละแต่ถ้าอยากสะใจก็ต้องวาดทั้งตัวนะส่วนใหญ่แล้วผมชอบวาดทั้งตัวเนี่ยแต่อย่างนี้ก็สวยนะเกือบเห็นขาอันนี้ก็จะเป็นรอยสักที่วาดยากอยู่นะมันเหมือนสายฟ้าเดี๋ยวขอกะก่อนทีผมไม่เท่ากันนะเดี๋ยวให้เราดูลักษณะขวากับซ้ายนะมันไม่เหมือนกันเนี่ยดูตรงนี้ลงมาตรงนี้ต้องยาวกว่านิดนึงนี่ให้มันดูคล้ายๆกันมันอาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่คล้ายๆกันก็พอละโอเคสวยนี่แล้วก็ตัดแบ่งช่องคือเราล่างโครงมาเป็นสายฟ้าแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยแต่งลายเนี่ยตามร่องที่เราเนี่ยโอเคที่เราล่างไว้อะเห็นไหมครับเพราะว่ามันเหมือนกับเส้นตรงนี้มันจะขาดเกินนี่แล้วก็แค่ล่างโครงไว้เป็นแกวก่อนแล้วก็ตัดเดี๋ยวค่อยไปตัดเส้นแล้วก็ใช้ยังลบทีหลังครับแบบนี้มันจะเป็นลายเงี้ยเหมือนลายทางม้าลายครับโอเคเนี่ยได้ฟีลลิ่งอาชูล่าเลยนะปีศาจชัดๆครับมันเป็นอะไรนะจอมเวทผนึกมานะคือจริงๆมันต้องเป็นแบบเวทมนต์นะแต่นี้ดูเหมือนเป็นปีศาจเลยเป็นปีศาจพ่อมดใช่ไหมซาตานใช้เวทอันนี้ก็จะเป็นรอยสักมั้งครับกลมๆดำๆปูดหน่อยอันนี้ก็เป็นหัวไหล่แขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยทำเป็นรูปกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยกล้ามเนื้อของผมนี่ส่วนใหญ่จะอิงมาจากดราก้อนบอลนะครับเพราะว่าผมวาดดราก้อนบอลบ่อยโคตร ที่เห็นวาดอย่างนี้วาดบ่อยแล้วนะแต่ดราก้อนบอลบ่อยสุดนะครับช่วงที่ผมฝึกวาดยันแบบโอ้โห10 กว่าปีนี่คือดราก้อนบอลล้วนๆครับแทบไม่มีเรื่องอื่นเลย ตอนนั้นมันบ้าจัดครับอันนี้ก็ใส่ไปครับอันนี้ลายอย่าลืมจริงๆตัวมันก็มีดีเทลไม่ค่อยเยอะนะแต่บางครั้งเราก็อาจจะลืมได้อะไรที่ผมลืมนะเพื่อนๆก็สามารถไปเติมเองได้เลยนะครับหรือถ้าผมเจอผมก็จะไปเติมนอกรอบแต่ถ้าไม่เจออะไรแล้วก็ตามนั้นเลยครับปล่อยผ่านครับ เพราะการวาดรูปเราไม่ได้วาดแค่ครั้งเดียวต้องจบนะครับเราสามารถวาดกี่รอบก็ได้นะครับไม่ต้องยึดติดว่าเราจะต้องวาดแค่นี้อะไรก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับสายวาดรูปวาดแป๊บเดียวเสร็จนะจะขยำทิ้งวาดใหม่อย่างได้เลยนะครับเพราะว่าเสียเวลาไม่มากนะไม่เกินชั่วโมงเนี่ยวาดปุ๊บก็พอละเพราะว่าไม่ได้แต่งอะไรเยอะเท่าไหร่ครับอย่างนี้เลยสดเลยครับนี่แค่นี้เราก็ได้สุคุนะร่างที่แท้จริงนะหรือเปล่านะไม่ใช่มีร่างที่แท้จริงแล้วอัปเกรดอีกนะ โอเคนี่กางเกงนะมั่วๆไปประมาณนี้ผมว่าเดือดใช้ได้นะว่าเฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะโคตรทรงพลังเปิดคำสาปสีผิวหายนะของร่างที่แท้จริงของคุซุนะด้วยบรัชแบบหยาบกระด้างเสริมส่งสีครีมเบลดละเลงให้นรกแตกแบบสุภาพวงเล็บเว้นแสงขาวจะได้ประหยัดสีได้อีกทางหนึ่งเฉดเงาแต้มขีดส่งแบบมีมิติลึกล้ำด้วยออเรนจ์เพิ่มความเป็นลูกผู้ชายตัวจริงด้วยสีเงาปีศาจผนึกด้วยบราวน์ระเบิดอาคมสีผมสดจากนรกร้อนแรงด้วยฮอตพิงค์ยัดเยียดเฉดเงาอีกสีด้วยมาเจนต้าแบบเดือดปาดสีโครมพ่นด้วยซิลเวอร์เกรย์ระบายพาสเซนบูแบบเว้นไฮไลท์ขาวให้เนียนกริบทับคอเวอร์บูอีกชั้นให้พื้นผิวเข้มโคตรดุดันน่าเกรงขามลงเงาชาโดว์ด้วยสีดำบอกเลยงานนี้ไม่มีหมูสีดำเกือบไม่พอใช้แน่เฮ้ยออกมาสีดูโหดดีแท้
เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย